สดีค่ะเราก็กลับมาพบกับสโนว์คนเดิมนะคะวันนี้จะมารีวิวแมวตัวเองกันบ้างนะคะจากที่เล่นเกมกันมาประมาณ3วิดีโอแล้วใช่ไหมวันนี้จะมาให้ดูแมวนะคะนี่เจ้าตัวนี้เลยค่ะมันชื่อว่านำโชคนะคะอายุ14ปีแล้วซึ่งเทียบอายุทุกคนก็98นะคะซึ่งแก่มากแล้วมันไม่เล่นเลยมันชอบเมินอะตลอดเลยดูชอบหลับนะคะหลับตลอดเวลาหลับกินซ่อนแอบชอบไปซุกอยู่ในซอกค่ะเล่นด้วยนะหาไม่เจอเลยค่ะอันนี้คือใช้กล้อง IG นะคะเพราะว่ากล้องของตัวเองมันเสียเนาะมันใช้ไม่ได้แล้วก็ IG นางสวยนะเอาฝ่ามือแมวกระดึ๊บไปแล้วบอกบายบายเพื่อนก่อนจุ๊บไปแล้ว